เบาครับสุดเลยดึงเบรกได้ไม่เป็นไรเกือบสวยน้องบอกไปนะตีมือเลยเขาดีตัวแล้วโน้นน่ะไม่ใช่มันจะตายบาเอ็กไม่ได้อย่างนี้แกล้งแต่งเขาแกล้งยาใช่ไหมพี่หนึ่งแกล้งไม่เจ็บปะบอกเลยอ่ะไม่เจ็บโอเคผ่านครับล้มโชว์ครับมันล้มโชว์ที่สุโขทัย